ชีวะค่ะ จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ กดติดตาม กดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ Easy Drawing
แล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างหรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่ง